สวัสดีค่ะพบกับกิจกรรมวันหยุดสุดสนุกหยุดทุกวันสนุกทุกวันกับ Plan for Kids พบกันอีกแล้วเบื่อกันหรือยังนะไม่เบื่อค่ะ เราสองคนไม่เบื่อเด็กๆแน่นอนเพราะว่าอยากมาเจอเด็กๆทุกวันอยากมาทำกิจกรรมสนุกๆกับเด็กๆทุกวันเลยค่ะใช่แล้วพี่กิ๊กค่ะเลยทำอะไรอ่ะ พี่กิ๊กทำอะไรอ่ะระบายสีจุดเต็มไปหมดเลยใช่พี่กิ๊กเล่นอะไรอะคะวันนี้พี่กิ๊กมีไอเดียสนุกๆมาให้คุณพ่อคุณแม่ทำกับลูกๆเอาไว้เล่นกับลูกๆที่บ้านได้เลยทำได้ง่ายๆมีแค่กระดาษ A4 แล้วก็ทำเป็นตารางแบบนี้ค่ะคุณพ่อคุณแม่ถ้าไม่มีกระดาษ A4 เอาอย่างอื่นได้ไหมคะได้อาจจะมีเศษกระดาษโน้ตที่ใช้แต่ว่าพี่กิ๊กอยากได้แผ่นใหญ่สักนิดนึงแล้วก็ทำเป็นตารางแบบนี้ซึ่งคุณพ่อคุณแม่เห็นไหมคะว่าตารางแต่ละช่องเนี่ยมันมีจุดอยู่พี่แป้งเห็นไหมจุดแต่ละช่องเท่ากันไหมคะไม่เท่ากันเลยสักช่องค่ะมีตั้งแต่1จุด2จุด3จุด4จุด5จุดไล่ไปเรื่อยๆจนครบจุดแต่ละช่องเนาะมันมีทั้งหมดกี่ช่องนะคะพี่กิ๊กพี่ให้พี่แป้งลองนับดูว่ามีกี่ช่องพี่แป้งนับได้เลยว่ามีกี่ช่อง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ช่อง12ช่องจุดแต่ละช่องไม่เท่ากันจะมีจุดตั้งแต่1จุดไปจนถึง12จุดเลยเวลาคุณพ่อคุณแม่ให้เด็กๆเล่นนะก็ระบายสีจุดไปพร้อมๆกันก็ได้หรือว่าคุณพ่อคุณแม่อาจจะแอบไประบายสีจุดมาก็ได้แอบไปทำวงกลมเป็นจุดแบบนี้ทำเองเลยบางคนอาจจะปริ้นก็ได้แต่ว่าทำเองก็จะสนุกไปอีกแบบเนาะหรือว่าคุณพ่อคุณแม่นะคะจะวงกลมไว้เป็นว่างๆไว้ก่อนแล้วให้น้องระบายสีเลยไปก็ได้อาจจะระบายสีที่เป็นสีสันสดใสก็ได้อันนี้พี่กิ๊กทำมาให้ดูเป็นตัวอย่างพอมีแบบนี้แล้ว12ช่อง12จุดพี่กิ๊กก็เตรียมตัวเลขมาเลยนี่จะมาทำอะไรอะคะมีตั้งแต่เลข1ถึงเลข12เดี๋ยวเราจะเอาตัวเลขนี้ค่ะไปใส่บนลูกเต๋าให้พี่แป้งช่วยไม่ต้องเรียงกันก็ได้ไม่ต้องเรียงเลยค่ะพี่แป้งพี่กิ๊กใส่เลข7ไปแล้วจริงๆไม่ต้องถ้าบ้านไหนไม่มีลูกเต๋าไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะอาจจะพับเป็นสลากเนาะแล้วก็ใส่ไว้ในโหลได้ใส่ไว้ในแก้วด้วยสงสัยค่ะอันนี้เราทำสัญลักษณ์ก่อนดีกว่าให้แป้งทำสัญลักษณ์ว่าเป็นเลข6หรือเลข9ให้พี่กิ๊กเลือกก่อนยังไงดีพี่ต้องวงไว้ตรงนี้ปึ๊บอันนี้คือเลขอันนี้คือเลข9งั้นพี่กิ๊กก็เป็นเลข6เลข6ข้างล่างนี้ขีดละกันเนาะแป้งต้องจุดข้างล่างไหมจะได้รู้ว่าตำแหน่งข้างล่างอยู่ตรงไหนจุดก็คือตำแหน่งข้างล่างละกันจริงๆเมื่อกี้ที่พี่กิ๊กบอกว่าถ้าบ้านไหนไม่มีลูกเต๋าไม่เป็นไรใช้เป็นพับกระดาษเนี่ยค่ะพับเป็นสลากก็ได้แล้วให้เด็กๆจับแต่จะเล่นยังไงนั้นเดี๋ยวติดตามนะคะแต่อย่างที่พี่กิ๊กเคยพูดไว้ตั้งแต่ตอนช่วงวันแรกๆใช่ไหมคะว่าใน Google ก็จะมีวิธีการทำกระดาษให้เป็นลูกเต๋าใช่เลยก็คือมีวิธีเขาจะมีเทมเพลตให้เราก็สามารถปริ้นแล้วก็ตัดออกมาได้เลยกติกาในการเล่นง่ายๆเลยค่ะพี่แป้งเดี๋ยวเราจะผัดกันทอยลูกเต๋าเดี๋ยวต้องมีปากกากันคนละแท่งก่อนพี่แป้งเอาสีอะไรดีคะเอาสีเขียวสีเขียวพี่กิ๊กเอาสีชมพูไม่ถนัดไม่ได้ตั้งใจสีชมพูพี่แป้งเป็นสีเขียวกติกาในการเล่นก็คือเดี๋ยวเราจะผัดกันทอยลูกเต๋าหรือว่าถ้ามีผู้ใหญ่คนหนึ่งอาจจะผู้ใหญ่คนนั้นทอยลูกเต๋าก็ได้อย่างเช่นสมมติทอยปุ๊บตึ้งได้เลข4ก็ท่องหาจุด4จุดให้เจอใครหาเจอก่อนกากบาททับไปเลยใครกากบาทได้ก่อนคนนั้นก็จะเป็นฝ่ายได้คะแนนไปพร้อมไหมคะเล่นลูกเต๋าสีอะไรก่อนดีการสับสนระหว่างเลข9กับเลข6เล็กน้อยถ้าสมมติว่าแบบรีบพร้อมแล้วค่ะพี่สมมติทอยเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราโชว์ให้น้องๆดูก่อนเนาะทอยเสร็จปุ๊บสมมติได้เลข3พี่ก็จะโชว์ให้น้องๆดูก่อนแล้วก็วางปุ๊บแล้วค่อยกากบาทโอเคไหมโอเคค่ะเปิดไว้ก่อนพี่แป้งจริงจังมากเลยเอาสีไหนก่อนเอาสีของพี่แป้งก่อนได้เลข2ค่ะ1 2 3พี่แป้งผิดกติกาเมื่อกี้บอกว่าให้กากบาทพี่แป้งกากบาทไปเลยพี่แป้งได้ไปแล้ว1คะแนนหน้าตาขอแอบวาดหน้าได้ไหมเป็นยิ้มพี่แป้งเติมความสวยงามที่พี่แป้งได้ไปแล้ว1คะแนนคราวนี้เป็นพี่กิ๊กทอยบ้างจึ้งได้เลข6
ฮอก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  เอ้ย ได้แล้วเลข6ตาพี่แป้งบ้าง เลข10โอ้โห10ใช่ไหมไม่ใช่ ใช่หรือเปล่าอันนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9ไม่ได้ อันไหนอ่ะ อันนี้แน่นอน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคพี่กิ๊กกาผิดพี่กิ๊กฟาวอดได้คะแนนไปก็เล่นแบบนี้ได้เลยที่บ้าน ถ้าไม่มีลูกเต๋าแบบนี้ที่พี่กิ๊กบอกเป็นยังไงคะพี่แป้ง นี่เราทำเป็นเหมือน พับแบบนี้เป็นสลาก หรือว่าจะเป็น จับสลาก ทำเป็น ขึ้นมา จับ ได้ ส เล ลาก ย ก็ได้ ใช่เลยค่ะแบบนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ทำเล่นได้ที่บ้านแล้วก็เรียนรู้เรื่องตัวเลขเรียนรู้เรื่องจำนวนเห็นไหมเด็กๆได้เชื่อมโยงตัวเลขแบบนี้เป็นเลขที่เป็นสัญลักษณ์ใช่ไหมคะ1 2 3 4 5 6กับจำนวนแบบนี้คือเด็กๆก็ต้องนับจำนวนว่าจำนวนมีจุดเท่าไหร่ถ้าแบบนี้จะตรงกับเลขไหนถ้าเด็กบางคนยังไม่มีความแม่นยำยังไม่ถนัดเรื่องตัวเลขอันนี้ก็อาจจะเป็นกิจกรรมหนึ่งที่คุณพ่อคุณแม่สามารถเสริมทักษะด้านคณิตศาสตร์แบบง่ายๆแบบพื้นฐานให้กับเด็กๆได้ ถ้าน้องโตขึ้นมาหน่อยเราก็อาจจะมีจำนวนเลขที่เยอะขึ้นหรือว่าเป็นกระดานใหญ่ๆเลยแล้วเขียนตัวเลขไปเลยก็ได้แต่ว่าเราอาจจะมีลูกเต๋า2 อันใช่ไหมคะก็เอามาบวกกันก็ได้ เลยอาจจะเป็นจำนวนบวกจำนวนลบอะไรก็ได้ที่คุณพ่อคุณแม่อยากให้น้องๆได้ฝึกเนาะ ค่ะ ใช่เลยสนุก ขอบ มา คุ ก ณพี่ เล กิ๊ก ย ด้วยนะคะ เดี๋ยวว่าหลังเจ้ากิจกรรมสนุกๆมาฝากคุณพ่อคุณแม่และเด็กๆอีกขอเก็บปากกาก่อนอันนี้เดี๋ยวเราหลบไปเพราะว่าวันนี้ค่ะพี่แป้ง ไหมคะ มีนิทานสนุก นิทานสนุกเอ๊ะหูแม่วันนี้คุ้นๆนะคะ ใช่เลยเป็นค่ะเป็นหูแมวเพราะว่านี้พี่กิ๊กจะมาเล่านิทานเรื่องเหมียวเหมียวไม่อยากเป็นแมว เหมียวเมียวของเราคราวที่แล้วไม่อยากเหมียว คราวนี้ ไม่อยาก ถึงขั้นไม่อยากเป็นแมวแล้ว ใช่ อันนี้ เลย เกิดอะไรขึ้นนะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังพี่แป้งมีนิทานเล่มนี้อีกเล่มไหมพี่กิ๊กขอวางตรงนี้ให้เด็ก เดี๋ยวพี่ ๆ แป้ ดู งขอไป พี่แป้ง หา ไปหาก่อนแป๊บหนึ่งนะ นี่เลยเรื่องนี้ ผู้แต่งคนเดิมเลยค่ะใครเอ่ยมาแล้วอย่างนั้นโชว์หน้าปกไว้ให้เด็กๆ ไหน ดู เอ่ยลุงตุ๊ก ใช่เลยลุง นั่น ตุ๊กปอง เอง เป็นคนเขียนหนังสือเรื่องเหมียวเหมียวไม่อยากเป็นแมว เรื่องโดยตุ๊กปอง ภาพโดยรัตติไมยหงส์วิสุทธิกุลชื่อคุ้นๆเหมือนเดิมเลยเนาะทั้งคนแต่งทั้งคนวาดภาพคราวที่แล้วพี่แป้งบอกฟังนิทานเรื่องอะไรไปนะคะ เรื่องเกี่ยวกับแมวเหมือนกัน เกี่ยวกับแมวเหมียวเมียวไม่อยากเหมียว ไม่อยากเหมียว เพราะว่าชอบส่งเสียงเหมียวเมียวเมียวเมียวแล้วก็ จน เป็นยังไง จนเพื่อนบ้านหรือว่าจะเรียกว่าพี่ๆน้องๆสัตว์ต่างๆเนี่ย ใช่ โอ้โหบ่นค่ะ ใช่ หยุดเดี๋ยวนี้นะเหมียวนี่ ใช่ โดนบ่น เพราะว่าเหมียวร้องไม่รู้เวลาเนาะ ใช่แล้ว อาจจะผิดที่ผิดเวลาไปนิดนึงคราวนี้มาดูซิว่าเหมียวเมียวไม่อยากเป็นแมวเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับน้องเหมียวเมียวตัวนี้ถึงไม่อยากจะเป็นแมวนะ โดนดุอะไรมาอีกหรือเปล่า นี่เลยเหมียวเมียวไม่อยากเป็นแมว เรื่องตุ๊บปอง ภาพรัตติไมยหงส์วิสุทธิกุลเหมียวเมียวแมวน้อยหูตั้งส่งเสียงดังดังเมียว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 เดินไปพบใครก็ทักตาแป๋วน่ารักแป้นแหลนแก่นเสียวนี่เลยเหมียวเมียวเป็นยังไงคะหน้าตาน่ารักไปพบใครใครๆก็ทักทั้งหมดเลย โอ้ ลูกแกะขนฟูเดินมาทุกตัวฮือฮาชมกันกราวเกลียวขนฟูนุ่มๆจริงๆแบะๆเพราะพริ้งเสียงดีจริงเชียว ใครเดินมาคะพี่แป้ง ลูกแกะค่ะโอ้โหตัวหนาลูกขนทุนนุ่มฟูน่ารัก ขนฟูเดินมาเลย เป็นยังไงเพื่อนๆเห็นแล้ว โอ้ชื่นชอบค่ะ ใช่เลย ดูสิแต่ละตัวมองไปที่ลูกแกะทั้งนั้นเลยแต่เอ๊ะเหมียวเหมียวดู ไม่ได้ดูที่ลูกแกะแต่มองที่เพื่อน มองทุกคนว่าทุกคนนะชมลูกแกะกันหมดเลยว่าขนฟูนุ่มๆแล้วก็เสียงเพราะด้วย ตัวต่อไปเป็นตัวอะไรนะ ตัวอะไรเอ่ย ลูกเป็ดก้นงอนเดินมา ทุกตัวฮือฮาชมกันกราวเกลียว ก้นงอนสวยๆจริงๆกับก้าบเพราะพริ้งเสียงดีจริงเชียว
เอ๊ะเหมียวเหมียวมองอีกแล้วพี่แป้ง เหมือนกำลังคิดอะไรอยู่ด้วยนะ นั่น คะ น่ะสิทำท่าคิดอยู่เลย สัตว์ทุกตัวมองน้องเป็ดใช่ไหมคะ ลูกเป็ด ใช่ ก้นงอนเลย แล้วก็ชมว่าก้นงอนสวยๆเสียงก็เพราะพริ้งด้วย เหมียวเหมียวของเราคิดอะไรอยู่นะ ลูกช้างงวงยาวเดินมา ทุกตัวฮือฮาชมกันกราวเกลียว งวงยาวดีๆจริงๆแปรนๆเพราะพริ้งเสียงดีจริงเชียว ลูกช้างเดินมาเป็นยังไง โอ้ทุกตัวฮือฮาเลยค่ะ เหมือนเดิมเลย โดนได้รับคำชมอีกแล้วใช่ไหมคะ จากสัตว์ทุกตัว งวงยาวดี งวงก็ยาวเสียงก็เพราะอีกแล้ว ใช่ เป็นยังไงเหมียวเหมียว คราวนี้ตะลึงกันไปเลยค่ะ นิ่งไปเลย เป็นหิน ทำไม เลย ได้รับคำชมอีกแล้วนะ ถึงบ้านเหมียวเหมียวขบคิดตืดตืดติดติดเหมียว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  อีดูสิคะ คิดจนขนาดน้องหนูที่อยู่บ้านข้างๆแอบมองอยู่ยังไม่รู้ตัวเลย เด็กๆว่าเหมียวเหมียวเขาคิดอะไรอยู่อะคะเขาจะคิดอะไรนะพี่แป้งว่าเขาคิดอะไรอยู่อะคะ น่าจะคิดถึงเรื่องเพื่อนๆที่เจอมาวันนี้หรือเปล่าคะ นั่นน่ะสิแต่ว่าไม่รู้ว่าคิดว่าอะไรหรือว่าคิดจะทำอะไร งั้นเราไปดูดีกว่าว่าเหมียวเหมียวคิดอะไรอยู่ ใครๆชมเพื่อนทุกตัวเหมียวเหมียวกุมหัวไม่ฟ้าวไม่เฟี้ยว อยากเป็นเหมือนเพื่อนจัง ได้คำชมมั่งเจียวจ้าวกราวเกลียว ดูสิคะทำไมดูท่าทางไม่มีความสุขเลย นั่นน่ะสิ เหมียว พี่กิ๊กว่านะเหมียวเหมียวอยากได้คำชมเหมือนเพื่อนๆแต่ว่าทำไมไม่มีคำชมให้เหมียวเหมียวบ้างใช่ไหม เนี่ยเราคิดมากเลยนะเนี่ย อืม ดูสิคะเป็นรูปความคิดใช่ไหมคะ ใช่ มี เลยค่ะ ช้างมีเป็ดมีเพื่อนๆมีโอ้ยอันนี้ก็เป็นขนของเจ้าลูกแกะนี่นา ใช่เล โอ้ ย ยตาย ไม่สบายใจ แล้ว อยากได้คำชมบ้าง ลูกแกะขนฟูดูดี ไปเอาสำลีแต่งแวบแป๊บเดียว เป็นแกะแบ๊ะแบ๊ะทันที ส่งเสียงหน่อยสิเบี้ยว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 วายวายเสียงไม่เหมือนแกะ ไม่เอาแล้วแบะเบี้ยวเบี้ยวเอ้ยเหมียว เป็นยังไงเอ่ย พยายามนี่เกือบจะแปลงร่างสำเร็จแล้วค่ะ ใช่ แต่ว่าความเป็นแมวยังคงอยู่ ใช่เลยไปเอาสำลีมาแต่งตัวเป็นลูกแกะแต่ยังไง เสียงก็ยังไม่ได้เนาะ ใช่เพราะว่า ยังเป็น แมวร้อง แกะไม่ได้ เมียวเมียวใช่ไหมคะพยายามจะร้องแบ๊ะแบ๊ะเหมือนแกะเอาไม่ได้กลาย เป็ เป็น น เบี้ยว เบี้ เบี้ ย ยว ว เบี้ เบี้ ย ยว วเบี้ยวแล้วเหมียวเหมียวจะทำอะไรต่อนะ อะไรต่อนะอ้าว ลูกเป็ดน่ารักชะมัดเอาผ้ามายัดก้นงอนงามเชียว เป็นเป็ดกับกาบทันที ส่งเสียงหน่อยสิเกี้ยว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 วายวายเราไม่เหมือนกาบไม่เอาแล้วกาบเกี้ยวเกี้ยวเอ้ยเหมียว อ้าว เมื่อกี้เป็นลูกแกะไปใช่ไหมคะ ตอนนี้อยากเป็นลูกเป็ดบ้าง เอาสำลีออกปุ๊บก็เอาผ้ามายัดกางเกงจน เป็นก้นงอน กลาย ง เป็ อน น เล เจ้าย เป็ดเลย ใช่เพราะว่าเพื่อนสัตว์เป็นยังไงชมลูกเป็ดใช่ไหมคะว่าก้นงอนสวยก็เลยอยากเป็นเหมือนลูกเป็ดก็เลยไปเอาผ้ามายัดเป็นก้นงอนแบบนี้เลย โอ้ยตายแล้วจะต้องแปลงร่างเป็นตัวอื่นอีกไหมเนี่ยอ้าว ลูกช้างน่ารักงวงยาวม้วนกระดาษขาววิเหมือนงวงเชียว เป็นช้างแปรนๆทันทีส่งเสียงหน่อยสิเปรี้ยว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 วายวายร้องไม่เหมือนแปรนไม่เอาแล้วแปรนเปรี้ยวเปรี้ยวเอ้ยเหมียว โอ้เอา เป็นยังไง กระดาษมาจะทำเป็นง่วง แต่ว่าได้ไหมเป็นเหมือน ไม่ได้ ลูกช้างได้ไหมคะไม่ได้เหมือนกันเสียงก็ยังไม่ได้อยู่ พอ ดี ติดลองเมียวเมียวเนาะพอจะเป็น ใช่ แปลนแปลนกลายเป็นเปรี้ยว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 เฉยเลย เหมียวเหมียวคิดไปคิดมา เป็นแมวดีกว่ารูปร่างประเปรียว สุดท้ายเป็นไงก็เป็นแมวดีกว่านะ ค่ะ รูปร่างประเปรียว เป็นใครก็ไม่ดีหรอก เป็นแมวดีออกเหมียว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 เห็นไหมคะ สุดท้ายเรื่องราวเป็นยังไง เหมียวเหมียวอยากจะเป็นเหมือนสัตว์ต่างๆ ที่เพื่อนๆเอ่ยชมใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกแกะ ลูกเป็ดหรือว่าลูกช้าง แต่ว่าพอพยายามเท่าไหร่เป็นได้ไหม
เป็นไม่ได้ เป็นไม่ได้สุดท้ายแล้ว เราเป็นตัวเราเองน่าจะดีที่สุด ใช่ ใช่ไหม แล้ คะ ว เพราะว่าเด็กแต่ละคนทุกคนแต่ละคนเนี่ยก็มีความดีมี ความพิเศษเป็นของตัวเอง ความดี อยู่แล้ว ความพิเศษ เอกลักษณ์เป็นของตัวเองอยู่แล้วใช่ไหมคะเป็นเหมือนใครก็เป็นไม่ได้ แต่เป็นตัวเองก็ดีที่สุดแล้ ใช่ ว แล้วถ้าย้อนไปตั้งแต่หน้าแรกๆนะคะ จริงๆเหมียวเมียวของเราก็โดนชมด้วยนี่ ว่าน่ารัก ใช่เลยเราควรจะพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่เนาะ ใช่ สิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่ใครชมอะไรมาก็เก็บคำชมนั้นไว้เป็นกำลังใจเนาะหรือว่าถ้าเกิดได้รับคำตำหนิมาเอาคำตำหนินั้นเป็นพลังสร้างสิ่งดีๆให้กับ ปรับ ตัวเอง เปลี่ยนเหมือนเป็น ใช่ การ เลย ติเพื่อก่อแบบที่ผู้ใหญ่เขาชอบพูดกันเนาะ บางทีผู้ใหญ่ดุเราว่าเด็กๆแบบนี้จริง ๆเขามีเจตนาที่ดีใช่ไหมคะพี่แป้ง ใช่ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเหมียวเมียวของเรานะ ปรับความคิด พอได้ยินเพื่อนโดนชม ปรับความคิดจากที่เอ๊ะทำไมเพื่อนถึงโดนชมนะ เป็นดีจังเลยที่เพื่อนโดนชม แล้วก็เก็บสิ่งดีๆของเพื่อนเนี่ยมาปฏิบัติในแบบของตัวเองนะคะ ใช่ ก็ เลยค่ะ เชื่อว่าเหมียวเมียวก็จะน่ารักเพิ่มขึ้นไปอีกเยอะๆเยอะๆเลย ใช่เลยเห็นไหมนิทานเรื่องนี้สอดแทรกข้อคิดดีๆมากมายที่คุณพ่อคุณแม่เอาไปสอนเด็กๆได้ผ่านนิทานน่ารักเรื่องเหมียวเมียวไม่อยากเป็นแมวเห็นไหม ไม่อยา คะ กเป็นแมว น่ารักอีกแล้ว แต่ว่าตอนนี้พี่กิ๊กอยากเป็นแมวอะค่ะพี่แป้งช่วยได้ไหมคะ พี่นัง พอ ช่วย ใส่ที่ ได้ คาดผม ค่ะ นิดนึงพอจะเป็นแมวได้ไหมคะ ได้เลย เพราะว่าวันนี้ค่ะมีกิจกรรมเกี่ยวกับร่างกายอีกแล้ว ที่จะทำให้เราเนี่ยแปลงร่างเป็นแมวได้ชั่วครู่อ่ะ เราจะมาเต้นเมียวเหงาเหรอคะพี่แป้ง ไม่ใช่ค่ะวันนี้เราจะมาโยคะ กำหนดลมหายใจเข้าออก กำหนดลมหายใจไปด้วยพร้อมกับกายบริหารที่เรียกว่าโยคะใช่ไหม ใช่แล้วค่ะ วันนี้เด็กๆก็จะได้เหมือน ถ้าใครคุณพ่อคุณแม่หรือว่าน้องๆคนไหนที่เล่นโยคะอยู่แล้ว มันจะมีหนึ่งท่าอยู่แล้วที่เขาเรียกว่าท่าแมว วันนี้เราจะมาลองเป็นสวมบทบาทสมมุติแล้วก็ทำท่าแมวไปด้วยกันชวนน้องๆมาบริหารร่างกายในการผ่านการโยคะท่าแมวนะคะ ก็จะช่วยฝึกเรื่องลมหายใจให้น้องๆด้วย ฝึกเรื่องสมาธิด้วยแล้วก็การจดจำท่าทางต่างๆ งั้นตอนนี้ให้น้องๆไปเปลี่ยนเสื้อผ้าที่สะดวกกับการทำท่าโยคะอาจจะเป็นกางเกงวอร์มกางเกงออกกำลังกาย ถ้าเด็กๆคนไหนใส่กระโปรงอยู่อย่าลืมไปเปลี่ยนนะคะ จะได้มาทำท่าโยคะสนุกๆไปด้วยกัน แล้วก็ตอนนี้พี่กิ๊กกับพี่แป้งขอไปเตรียมพื้นที่สำหรับการทำท่าโยคะให้น้องๆดูก่อนนะคะ แล้วรอแป๊บนึงนะคะนี่เราก็จะมานั่งสมาธิกัน ไม่ใช่ค่ะพี่แป้งกลับมาแล้วเนาะวันนี้เรามีกิจกรรมที่ไม่เหมือนเดิม วันนี้เราเปลี่ยนจากการนั่งโต๊ะนะคะ มาเป็นปูเสื่อแบบนี้เลย เสือแบบนี้เขาเรียกว่าเสืออะไรอะคะพี่กิ๊ก อันนี้พี่กิ๊กไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ส่วนใหญ่พี่กิ๊กจะใช้เสื่อนี้ไว้เล่นโยคะค่ะ แสดงว่าวันนี้เราจะ มาเล่นโยคะค่ะ เ ปกติเราใช่ไหมจะทำศิลปะใช่ไหมคะทำ DIY ค่ะ ทำงานประดิษฐ์ต่างๆ หรือ จะ ว่า มีเต้น เต้น บ้าง แต่ว่าวันนี้เราเปลี่ยนบ้างมาเป็นกิจกรรมโยคะให้เด็กๆได้พัฒนาตนเองจากโยคะพี่แป้งรู้ไหมว่าข้อดีของโยคะมีอะไรบ้าง โหมีเยอะเลยค่ะพี่กิ๊กอย่างแรกคือร่างกายของเราพวกกล้ามเนื้อของเราก็จะแข็งแรงแล้วก็ยืดหยุ่นขึ้นด้วย นอกจากยืดหยุ่นเวลาเราทำโยคะเนี่ยระบบไหลเวียนเลือดของเราเนี่ยก็จะดีใช่ไหมคะ เพราะเราต้องควบคุมระบบไหลเวียนต่างๆ เวลาเราทำท่าต่างๆ ระบบไหลเวียนต่างๆ มันก็จะดีขึ้น แล้วเวลาเรากำหนดลมหายใจไปด้วยเนี่ยเราก็จะมีอะไรเขาเรียกว่าอะไร มีสมาธิ มีสมาธิไปด้วยกับ ใช่ การทำท่าต่าง ใช่ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีประโยชน์อีกเยอะแยะ ใช่ เลยช่วยเสริมสร้างจินตนาการให้ ใช่ เด็กๆได้ด้วย เลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายในทิศทางต่างๆ ที่มีชื่อเรียกเนี่ย ใช่เลย ที่ ค่ะ ค่อนข้างสร้างสรรค์จินตนาการ ใช่ จะเป็นชื่อที่มีตามธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นท่าต้นไม้ท่าน้องหมามีท่านกพิราบมีท่าอะไรเยอะแยะ เพราะว่า ลย ที่เขาตั้งชื่อแบบนั้นนะคะพี่แป้งเพราะว่ามันสอดคล้องกับการเคลื่อนไหวของสัตว์ต่างๆ ถ้าเป็นท่าสัตว์เนาะก็อย่างเช่นท่าหมาท่าแมวท่าผีเสื้อเงี้ยก็จะสอดคล้องกับการเคลื่อนไหวของสัตว์ต่างๆ หรือว่าถ้าเกิดเป็นท่าภูเขาก็จะเป็นรูปร่างที่คล้ายกับภูเขาเห็นไหมเวลาเขาตั้งชื่อก็จะสอดคล้องกับท่าทางที่เราจะแสดงออก ใช่แล้วก็สอดคล้องกับธรรมชาติการกำหนดลมหายใจด้วยเนาะ แล้ว
แล้วก็ที่สำคัญเป็นยังไงเวลาเราเล่นโยคะก็เหมือนกับการออกกำลังกายอีกวิธีหนึ่งที่เราอาจจะไม่ได้ออกแรงเยอะไม่ได้ทำไม่ได้ออกกำลังกายเยอะไม่ได้เหมือนใช้แรงเยอะเท่าไหร่แต่ว่ามันเป็นการออกกำลังกายที่อาจจะอยู่กับที่แต่เป็นการเคลื่อนไหวร่างกายในรูปแบบต่างๆซึ่งวิธีนี้มันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่สามารถพัฒนากล้ามเนื้อมัดใหญ่กล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กๆได้ดีทีเดียวเลยจริงๆอย่างเด็กๆบางคนคุณพ่อคุณแม่อาจจะกลัวถ้าสมมติว่าให้เล่นกีฬาอะไรหนักๆจริงๆมาฝึกโยคะก่อนเพื่อเป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะคะก็จะยืดหยุ่นด้วย ใช่ให้ร่างกายของเด็กๆเนี่ยมีความยืดหยุ่นคล่องตัวเคลื่อนไหวได้คล่องแคล่วมากขึ้นใช่เลยเป็นกิจกรรมออกกำลังกายง่ายๆที่ทำได้ทุกบ้านเลยใช่แล้วก็ทำได้ที่บ้านด้วยใช่เลยไม่ต้องออกไปข้างนอกยิ่งเวลานี้ดีที่สุดเลยไม่ต้องอาจจะบางคนอาจจะกลัวไม่อยากออกไปวิ่งหน้าบ้านไม่มีพื้นที่ในการวิ่งก็กิจกรรมโยคะง่ายๆแบบนี้แค่มีเสื่อแต่ถ้าบ้านไหนไม่มีเสื่อทำยังไงพี่แป้งจะเป็นเขาเรียกว่ายังไงคะอยู่ในพื้นที่เป็นเบาะก็ได้แต่ต้องไม่นุ่มจนเกินไปเพราะว่าจริงๆโยคะมันอยู่ที่สมดุลของร่างกายด้วยถ้าสมมติว่านุ่มจนเกินไปก็จะทำให้เสียสมดุลก็คือใช้เป็นเบาะที่ไม่นุ่มจนเกินไปไม่นิ่มจนเกินไปหรือว่าใช้เป็นพื้นที่เรียบๆใช่ไหมคะพี่แป้งอาจจะให้ผ้าหรือว่าปูให้มันถ้าเราทำกับพื้นไปอาจจะแข็งไปสักนิดนึงเนาะอาจจะเป็นผ้าหรือว่าเป็นผ้าห่มหรืออะไรปูไว้ใช่แต่ว่าต้องมีคุณพ่อคุณแม่ช่วยดูนะคะเด็กๆว่าพื้นที่นั้นน่ะเหมาะสมกับการทำโยคะหรือเปล่าใช่ค่ะพ่อแม่บางคนใช่เคยได้ยินมาพ่อแม่บางคนเขาก็จะกังวลเนาะไม่อยากให้ลูกเล่นโยคะเพราะว่าบางทีพอทำไปแล้วเสียงกระดูกมันก็จะลั่นใช่ไหมเหมือนที่พี่แป้งเคยเป็นใช่ไหมเด็กๆจำได้ไหมแต่จริงๆแล้วว่ามันก็ไม่ได้แย่เสมอไปนะเพราะว่าการที่เหมือนมันเป็นการออกกำลังกายวิธีหนึ่งถ้าเราออกกำลังกายเหมือนกล้ามเนื้อมันก็จะได้ยืดหยุ่นจริงๆการที่กระดูกลั่นหรือว่าปวดตามกล้ามเนื้อค่ะมันแปลว่าเราไม่ได้ยืดหยุ่นในอวัยวะในส่วนนั้นๆกล้ามเนื้อในส่วนนั้นๆจริงๆก่อนที่คุณพ่อคุณแม่จะชวนน้องทำท่าทางต่างๆก็อยากจะให้ชวนยืดกล้ามเนื้อเล็กๆน้อยๆก่อนค่ะใช่ก็คือวอร์มร่างกายสักนิดนึงก่อนใช่แล้ววันนี้พร้อมแล้วค่ะเราทำอะไรกันดีคะเราพูดกันมาเยอะแล้วเนาะเดี๋ยวเราเริ่มทำท่าแรกเลยดีกว่าเป็นท่าที่เป็นชื่อเรียกแมลงตัวหนึ่งแมลงปอไม่ใช่ผึ้งไม่ใช่ตัวนี้นะมีปีกแล้วก็ยุงไม่ใช่มีปีกแล้วก็ชอบบินไปดมดอกไม้ดมน้ำหวานตามดอกไม้ต่างๆถ้าไม่ใช่ผึ้งก็ต้องเป็นผีเสื้อใช่ไหมคะใช่เลยท่าแรกวันนี้เป็นท่าผีเสื้อเด็กๆเริ่มจากการที่เอาเท้าสองข้างนะคะมาประกบกันแบบนี้ประกบกันอย่างนี้ประกบกันแบบนี้เลยไหนใครประกบแล้วบ้างทำไปพร้อมๆกับพี่กิ๊กพี่แป้งได้เลยนะคะมันอาจจะมีส่วนที่ตึงอันนี้คือถูกแล้วบางทีเราก็จะตึงตรงขาตรงนี้นิดนึงนะคะต่อมาเอามือประสานกันแบบนี้ค่ะสองข้างมาประสานกันแบบนี้แล้วก็สอดไว้ข้างใต้เท้าถัดมาให้ก้มศีรษะลงเล็กน้อยไม่ต้องก้มเยอะนะก้มลงเล็กน้อยต้องก้มจนปวดใช่ไหมใช่ค่ะทีนี้ก้มเสร็จแล้วให้เด็กๆขยับขาสองข้างแบบนี้เป็นปีกบินแล้วนับ1 ถึง 10ในใจนะคะเดี๋ยวพี่กิ๊กนับออกเสียงให้ก็ได้เด็กๆจะได้นับไปพร้อมๆกันระหว่างนี้เด็กๆต้องกำหนดลมหายใจเข้าออกด้วยนะคะ2 3 4 5 6 7 8 9 10ค่อยๆปล่อยมือออกเรามาทำท่าต่อไปกันดีกว่าพี่กิ๊กเป็นท่าน้องหมาน้องหมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าพี่กิ๊กขอหันไปด้านนี้เนาะน้องๆจะได้เห็นด้านข้างด้วยด้านข้างเดี๋ยวเราจะนั่งท่าเทพธิดาค่ะหรือว่านั่งให้ทับส้นเท้านะคะส้นเท้าแบบนี้ใช่แล้วปลายเท้าก็เรียบราบติดพื้นไปเลยคราวนี้ยกแขนขึ้นสองข้างหันหน้ามือไปด้านหน้านะคะแล้วก็ยืดแขนขึ้นค่ะแล้วค่อยๆก้มตัวลงท่านี้นะคะถ้าทำถูกต้องเด็กๆจะรู้สึกตึงที่แขนแล้วเดี๋ยวเราหายใจเข้าหายใจออกนะคะแล้วก็นับ1 ถึง 10ค่ะ1 2
พี่กิ๊กอย่าเพิ่งลุกขึ้นนะคะ ค่ะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะทำท่างูให้พี่กิ๊กถ่ายน้ำหนักไปด้านหน้าโดยการยกตัวขึ้นค่ะ ยกตัวขึ้น ยกตัวขึ้นแล้วก็ค่อยๆถ่ายน้ำหนักไปด้านหน้า แบบนี้ใช่ไหมคะ ใช่ ตรงนี้ช่วงหลังอะค่ะที่งออยู่ก็จะรู้สึกตึงๆปึ๊บแล้วก็หายใจเข้าออกค่ะนับ1 ถึง 10เหมือนเดิม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10คราวนี้เราจะไปท่าแมวท่าที่เราตั้งใจทำกันในวันนี้ให้ยกตัวขึ้นมาค่ะ ลักษณะนะคะก็คือการถ่ายพี่กิ๊กทำถูกต้องแล้วก็เข่าเราจะห่างกันเล็กน้อยค่ะ ก็คือ พี่กิ๊ก ทำเข่าแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ทำมือ ใช่ มือกับตัวไหล่ของเราอะค่ะจะต้องตรงกัน โอเคได้ค่ะ อาจจะต้องเอามือขยับเข้ามาอีกนิดหนึ่งน้องๆลองดูนะคะว่าขนานกันหรือเปล่า คราวนี้เราก็ต้องหายใจเข้าค่ะ แล้วก็โก่งตัวขึ้น เหมือนเวลาที่แมวขู่แล้วก็นับ1 ถึง 10ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10กลับมาที่เดิมค่ะแล้วพี่กิ๊กก็ต้องกดหลังลง ค่ะ กดหลังลงแล้วก็หายใจเข้าออกนับ1 ถึง 10ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10คราวนี้เพื่อคลายกล้ามเนื้อก็กลับมาที่ท่าน้องหมาต่อก่อนเป็นการคลายกล้ามเนื้อสั่นตัวเล็กน้อยโอเคเรียบร้อยแล้วค่ะพี่กิ๊กอันนี้ รู้สึกสบายตัวขึ้นมาเลยค่ะ รู้ พี่ สึก แป้ง สบายตัวขึ้นใช่ไหมคะแต่ว่าตอนที่คุณพ่อคุณแม่ชวนน้องทำจริงๆนะคะก็อาจจะมีท่าทางที่มากกว่านี้เนาะเพื่อเป็นการยืดหยุ่นร่างกายในแบบต่างๆให้ได้มากกว่านี้อันนี้เราทำเป็นตัวอย่างเฉย งั้นเดี๋ยว อ๋อ เรามาทำท่าสุดท้ายก่อนดีกว่าเนาะ ๆท่าสุดท้ายท่าอะไรดีคะ ท่าสุดท้ายเป็นท่านอน จะได้เด็กๆจะได้ แล้วก็หลับไปเลยนะคะ ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวต้องมาลาน้องๆก่อน อ๋อ ให้เด็กๆทำท่าสุดท้ายผ่อนคลายไปพร้อมๆกันนะเป็นท่านอน ได้ค่ะ ก็คือนอนปกติเลยใช่ไหมคะนอนเหยียดแล้วก็มือคว่ำแนบกับเบาะของเราเนาะ ค่ะ จริงๆ เสื ถ้า อขอ จะ งเรา ให้ได้กล้ามเนื้อก็ค่อยๆเอาตัวลงไปร่างกายช่วงที่เป็นช่วงตัวก็จะช่วงลำตัวก็จะสั่น พี่กิ๊กสั่นอยู่ไหมคะ พี่กิ๊กรอพี่แป้งลงก่อน อ๋อ พี่กิ๊กก็ลง โอเคค่ะ ได้แล้วได้เด็กก็ค่อยๆหลับตาเราจะพักผ่อนกันสักนับ1 ถึง 10เนาะ ถ้าพี่แป้งไม่ตื่นพี่กิ๊กปลุกได้นะคะ ได้เลยค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10คราวนี้เด็กๆค่อยๆเอียงตัวนอนตะแคงแล้วค่อยๆลุกขึ้นนะคะได้แล้ว จริงๆแล้วการตะแคงตัว แล้วก็ค่อยๆขึ้นมาก็จะช่วยให้เราแบบว่าร่างกายเราไม่หนักจนเกินไป ใช่ เนาะ เมื่อกี้ถ้าเกิดเราลุกเร็วไปเลยอาจจะหน้ามืด หน้ามืด ได้ แน่ แล้วก็พี่ตอนนี้ก็เริ่มหน้ามืดนิดนึงแล้วค่ะ แสดงว่าเดี๋ยวต้องออกกำลังกายเพิ่มเติมแล้วก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอ แล้วช่วงหน้าร้อนอย่างนี้ก็ต้องดื่มน้ำเยอะๆนะคะ โดยเฉพาะน้ำเปล่านะคะ ใช่เลยค่ะงั้นเดี๋ยววันนี้พวกเราขอลาเด็กๆไปก่อนเนาะเดี๋ยวให้เด็กๆฝากท่าโยคะเด็กๆ มีตั้งแต่ท่าผีเสื้อท่าน้องหมาท่างูแล้วก็ท่าแมว ฝากเด็กๆ กลับไปทำ4ท่านี้กับครอบครัวด้วยนะคะ หรือว่าน้องๆ คนไหนอยากจะแนะนำท่าต่างๆ ให้เราก็ได้นะคะ ส่งมาเลยคอมเมนต์มาเลยถ่ายรูปมาให้เราดูเดี๋ยวเราจะลองไปทำตามแล้วก็ชวนเพื่อนๆในบริษัททุกคนเลยมาทำด้วยกัน ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ แบ่งปันความสุขความสนุกแบบนี้ให้ทุกๆ คนได้ดูไปด้วยกันนะคะ ค่ะ
บ๊ายบายนะ พบกับกิจกรรมวันหยุดสุดสนุก หยุดทุกวันสนุกทุกวันกับ Plan for Kids บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ